กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Arduino Nano Retrieval Sense ตัวนี้นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เซนเซอร์ Gyroscope นะครับผ่านเจ้าตัว Arduino ตัวนี้นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปกด subscribe นะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรามาดูกันตรงที่ Arduino นะครับให้เราเข้าไปลงไฟล์นะครับแล้วก็จะมีตรง examples นะครับให้เราเลื่อนลงมาครับจะมี library LSM 9DS1 นะครับแล้วก็ให้เราเลือก Gyroscope ตรงนี้นะครับซึ่งคราวก่อนครับเราได้ทำการสอนวิธีการใช้ accelerometer นะครับส่วนวันนี้เราจะมาสอนใช้ Gyroscope นะครับซึ่งการวัด Gyroscope นะครับมันจะแตกต่างจาก accelerometer นะครับก็คือตัวนี้นะครับมันจะวัด x y z นะครับของ Arduino ที่อยู่ณตำแหน่งนี้นะครับก็เราไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับก็กดอัปโหลดได้เลยแต่ถ้าใครอยากให้ข้อมูลนะครับมันเดินทางช้าๆไม่เร็วเกินไปหรือมองเห็นได้นะครับก็ใส่ดีเลย์เข้าไปนะครับจะเป็นดีเลย์100มิลลิเซคันด์ก็ได้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้เรากดอัปโหลดได้เลยตอนนี้ก็done uploadingแล้วนะครับเราก็ไปที่ tools นะครับแล้วก็เลือกพอร์ตใหม่นะครับแล้วก็เลือกเป็นคอม3แล้วก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ผมวาง Arduino ไว้เฉยๆนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขจะไม่เปลี่ยนอะไรไปมากนะครับแต่ถ้าผมเอาขึ้นมาจะเห็นว่าตัวเลขตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนนะครับถ้าผมเอียงครับมันก็จะเปลี่ยนตาม x y z ตำแหน่งที่มันอยู่นะครับถ้าผมเขย่ามันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนจะตัว accelerate เลยนะครับ ถ้าผมเอานอนลงครับเลขก็จะติดลบนะครับถ้าผมเอาตั้งขึ้นเลขมันก็จะเป็นบวกนะครับถ้าผมเอานอนลงธรรมดาก็ ถ้ามือเราสั่นนะครับค่ามันก็จะยังเปลี่ยนแต่ถ้าเราวางเฉยๆค่าจะเห็นว่าค่าไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นวิธีการใช้ตัว Gyroscope ผ่านตัว Arduino Nano นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ